สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการกฎหมายเลิฟยูครับเนื้อหาสาระกฎหมายสบายๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเนื้อหาสาระของเรามี3ช่วงด้วยกันนะครับช่วงแรกเป็นเรื่องของ law at first sight นะครับรักแรกพบหรือกฎหมายแรกพบของเราที่เกี่ยวกับประเด็นที่จะคุยกันในวันนี้นะครับช่วงที่2 foil law ครับเจาะลึกเกี่ยวกับประเด็นในหัวเรื่องของเรานะครับและในช่วงสุดท้ายเป็นนะครับในตอน law is all law นะครับเปรียบเทียบกฎหมายในประเทศไทยนะครับกับต่างประเทศว่ามีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายการแข่งขันทางการค้าพุทธศักราช 2560 ครับว่ามีเนื้อหาสาระสำคัญอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรารอติดตามกันในช่วงหน้าครับหลังจากที่พระราชบัญญัติการแข่งขันทางการค้าพุทธศักราช 2560 ประกาศและบังคับใช้ภายใต้การควบคุมดูแลของสำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้าซึ่งเป็นองค์กรอิสระเพื่อให้การบังคับใช้กฎหมายมีประสิทธิภาพมากขึ้นและการดำเนินงานมีความเป็นอิสระโปร่งใสโดยไม่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลทางการเมืองและองค์กรธุรกิจใดๆกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมี power มากๆเลยนะครับสำหรับนักธุรกิจรวมถึงองค์กรธุรกิจต่างๆในประเทศไทยนะครับซึ่งตอนนี้เรามีองค์กรใหม่เกิดขึ้นด้วยใช่ไหมครับอาจารย์สาริตาซึ่งองค์กรบังคับใช้กฎหมายตามพระราชบัญญัติแข่งขันทางการค้าปี 2560 นะคะเป็นองค์กรอิสระนะคะแตกต่างจากกฎหมายฉบับเดิมนะคะพอมีความเป็นอิสระมากขึ้นเนี่ยคณะกรรมการแข่งขันทางการค้าเนี่ยจะทำให้เกิดความมั่นใจในการบังคับใช้กฎหมายว่าการบังคับใช้กฎหมายที่ได้ลงโทษไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งโทษทางอาญาซึ่งมีโทษจำคุกนะคะแล้วก็รวมไปถึงโทษทางปกครองที่เป็นโทษปรับเนี่ยการลงโทษทุกอย่างเนี่ยจะทำไปด้วยความเป็นกลางมีความโปร่งใสและเป็นอิสระแน่นอนเพราะว่าคณะกรรมการแข่งขันทางการค้าเนี่ยจะมาจากคนที่ไม่ได้เป็นหน่วยงานราชการไม่ได้มีตำแหน่งประจำนะคะแล้วก็ไม่ได้มาจากหน่วยงานภาคธุรกิจด้วยนะคะอาจารย์เอเพราะฉะนั้นเนี่ยการบังคับใช้กฎหมายกับองค์กรธุรกิจเนี่ยก็ถือว่ามั่นใจได้เลยว่าจะมีความประสิทธิภาพรวมถึงขั้นตอนต่างๆในการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยก็ได้แก้ไขปรับปรุงให้รวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพเท่าทันกับการประกอบธุรกิจมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะก็คือการเพิ่มความมั่นใจให้กับองค์กรธุรกิจนั่นเองนะครับผมส่วนของเนื้อหาสาระต่างๆไม่ว่าจะเป็นการบังคับใช้แล้วก็องค์กรเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับในช่วงต่อไปเพราะเราเชิญผู้เชี่ยวชาญมาใช่ไหมฮะนะครับถ้างั้นเดี๋ยวติดตามชมในช่วงหน้าเลยครับผมช่วงนี้เป็นช่วง Fall in Law ใช่ไหมคะอาจารย์ธีรเดชเราเชิญท่านผู้เชี่ยวชาญในด้านของกฎหมายแข่งขันทางการค้าโดยตรงมาอยู่กับเราเลยค่ะท่านคือใครคะนะครับท่านมาจากกระทรวงพาณิชย์นะครับชื่อท่านวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมนะครับผมท่านเป็นผู้อำนวยการระดับสูงครับของสำนักงานคณะกรรมการแข่งขันทางการค้าครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับครับผมอาจารย์นะแล้วประเด็นวันนี้มีเรื่องอะไรน่าสนใจมากครับอาจารย์ที่ประเด็นแรกที่เขาพูดกันถึงมากเลยว่าขอบเขตการบังคับใช้กฎหมายใช่ไหมคะท่านผอ.ว่าขอบเขตการบังคับใช้กฎหมายคราวนี้เนี่ยมีความที่สอดคล้องกับสากลมากขึ้นเพราะว่าเราได้รวมรัฐวิสาหกิจเข้าไปในการบังคับใช้กฎหมายด้วยใช่ไหมคะครับต้องเรียนท่านอาจารย์ลาลิตากับท่านอาจารย์ธีรเดชนะครับเพราะว่าจริงๆกฎหมายแข่งขันทางการค้าฉบับนี้เนี่ยเรามี18ปีแล้วนะแต่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าด้วยรูปทรงของกฎหมายที่ออกตอนนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าตอนนั้นเป็นกฎหมายที่ใหม่มากในประเทศไทยเมื่อปี42นะครับคนอาจจะยังไม่เข้าใจหลักของการบังคับใช้กฎหมายแข่งขันทางการค้านะครับก็คิดว่าเฮ้ยกฎหมายอะไรมันมีกฎหมายแพ่งพาณิชย์แล้วนี่ใช่ไหมใช่ครับทำไมจะต้องมีกฎหมายนี้ออกมาอีกนะฮะมันก็เลยรูปทรงของการดีไซน์กฎหมายแล้วช่วงนั้นเนี่ยหลักของกฎหมายเราประเทศเราเนี่ยเป็นหลักของการกล่าวหานะฮะเพราะงั้นรูปทรงของกฎหมายการออกบทลงโทษอะไรมันก็จะเป็นลักษณะของโทษอาญาทั้งหมดซึ่งจริงๆแล้วในต่างประเทศเองเนี่ยถ้ากฎหมายทางเศรษฐกิจเนี่ยเขาจะเน้นหลักทางโทษปกครองเป็นหลักเพราะอะไรครับเพราะต้องการให้รวดเร็วว่องไวนะครับแล้วก็สามารถที่จะลงโทษให้เหมาะสมกับความร้ายแรงเพราะธุรกิจเนี่ยสมัยนี้นี่เร็วมากเลยผมถามท่านนิดนึงว่าบทลงโทษเนี่ยสมมุติเนี่ยผมกำหนดอย่างกฎหมายฉบับเดิมเนี่ยโทษ3 ปีจำคุก
ซึ่งค่อนข้าง 6 ล้าน สู บาง ท เลยนะคะโทษทางอาญา 6 ล้านบาท 6 ล้าน 6 ล้านบาทผมบอกว่าผมขายของเนี่ยขึ้นราคาชิ้นละ1 บาทผมมีวันหนึ่งเนี่ยผมขายสัก200,000 ชิ้น 2,000 ชิ้นเลย แป๊บเดียวได้ ชิ้นหลาย แล้ว ๆสาขาโอ้แป๊บเดียวฮะ ใช่ ใช่แล้วครับมี ค่ะ 10 สาขา 200,000 ชิ้นท่านก็คูณเอาละกันเท่าไหร่ สบาย 2 ล้าน ต่อวัน ใช่ไหม นะฮะ สองวัน 200,000 ใช่ไหม ใช่ไหมฮะ เรียบร้อยครับผมไม่ แป๊บ มี เดียว ปัญหาผมถาม ค่ะ ว่านิติบุคคลจำคุกได้ปะ อืม อ่า ค่ะ ใช่ ใช่ไหมเนี่ย ถูกต้อง ปัญหาเนี่ยนี่รูปทรงของกฎหมาย อีกอันหนึ่ง ค่ะ ก็คือเรื่องของ conflict of interest ในการบังคับใช้ ครับ นะครับซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยกฎหมายแข่งขันทางการค้าในต่างประเทศเองบอดี้มันจะเป็น independent หมดเลย ก็คือเป็นองค์กรอิสระหมดเลย ใช่ค่ะ นะครับถ้าท่านไปดูนะครับ193 ประเทศ ค่ะ ที่มีกฎหมายนะตอนนี้นะแล้วก็จะมีในอาเซียนของเรานี่ก็จะมีสมาชิกใหม่ก็คือกัมพูชากำลัง ค่ะ กำลังเร่ง กำลัง adopt อยู่ใช่ไหม กฎ คะ หมาย เพราะว่า ออกมา 9 ประเทศ นะ ที่เหลือตอนนี้นี่ ตอนนี้ มีเรียบร้อยหมดแล้ว นะฮะ ค่ะ ลาวเองสปปลาวเองเนี่ย ค่ะ ท่านขวัญใจเองก็มีกฎหมายละกำลังอยู่ในการจัดตั้งองค์กรเหมือนกันเราแต่ของเรามาก่อน 18 ตอนนี้กำลังเปลี่ยนใหม่ตรงนี้เองเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยเขาจะองค์กรที่บังคับใช้กฎหมายพวกนี้เนี่ยเขาจะเป็นอินดิเพนเดนต์หมดก็คือ ใช่ องค์กร ค่ะ อิสระ ค่ะ เพื่ออะไร เพราะว่าต้องการให้ภาคเอกชนเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาสบายใจ อืม นะฮะเวลาถูกบังคับใช้เขาสบายใจ ใช่ครับ ว่าไม่มีอิทธิพลทางการเมืองหรือ ค่ะ อิทธิพลอะไรก็แล้วแต่เข้ามาแทรกแซงในการ ค่ะ บังคับใช้ อืม นะครับแล้วคณะกรรมการพวกนี้เนี่ยจะเป็นอิสระเลย ค่ะ พอเป็นอิสระปุ๊บเนี่ยความมั่นใจในการลงทุนในการเป็นหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายมันก็มี ค่ะ นะครับเหมือนกันครับกฎหมายฉบับนี้ถือว่าเป็นธรรมนูญการ ค่ะ ค้า ดำเนินการ นะครับ ค้า ต้องเรียนว่าตอนที่คสชเข้ามาเนี่ย ค่ะ มันบรรจุกฎหมายฉบับนี้เลย ครับ ค่ะ เป็นกฎหมายเร่งด่วนที่ต้องปรับแก้ไขฉบับแรกเลย ค่ะ นี่บัญชีหนึ่งเลย ครับ ค่ะ นะครับเราก็รีบปรับแก้มา ครับ นะครับ ค่ะ ตอนนี้ก็มีมาบังคับใช้แล้ว ซึ่งปัญหาต่างๆเนี่ยตั้งแต่ปี 42 มาเนี่ยเราก็คล้ายๆว่าที่ผ่านมาแทบไม่ได้แก้ไขอะไร มันแก้ยากนะครับกฎ จ หมาย ริ ตั ง วเนี้ย ๆจ ท่าน ริง ค ๆ บ ต้องเรียนท่านอาจารย์อย่างนี้ครับว่าด้วยรูปทรงของกฎหมายเอง อืม ด้วยบอดี้ของกฎหมายเอง อืม ถามว่าในการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยปัญหาของเราคืออะไรครับ อืม ด้วยโครงสร้างที่มันเป็นกฎหมายอาญา ครับ ค่ะ นะครับตอนที่ท่านไม่รักกัน อืม ค่ะ ท่านก็มาหาเรา ครับ ค่ะ ด้วยความที่เป็นธุรกิจครับ อืม เขาก็ไปคุยกันข้างหลัง ค่ะ ตกลงอะไรกันเรียบร้อย อ๋อ เริ่มสบายใจ ค่ะ สบายใจแล้วก็ทิ้งเราแล้วตอนนี้ ค่ะ อ๋อ เราอยู่กลางทางแล้วครับ ครับ ด้วยความที่รูปทรงมันเป็นกฎหมายอาญา เขา ตั้ง คุยกันเร็วกว่า อย่างนั้น เขาจบแล้วไง ใช่ไหมฮะ ค่ะ จบแล้ว แล้วก็ทิ้งผมไว้กลางทาง ค่ะ อืม ถ้าทำยังไงครับ ครับ นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนนะครับว่า 18 ปีที่ผ่านมา ไม่ใช่ว่ากรมการค้าภายในสำนักแข่งขันการค้าไม่ได้ทำงาน ค่ะ เราใช้มาตรการเชิงนโยบาย ครับ ค่ะ นะครับใช้เรื่องของการบริหารจัดการ ค่ะ นะครับให้มีการเจรจาคุยกันซะ ค่ะ นะครับซึ่งส่วนใหญ่เองเนี่ยผมถามว่าผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยถ้าเป็นรายเล็กรายใหญ่ด้วยกันเนี่ยนะฮะถ้าเกิดมาคุยเนี่ย อืม นะครับด้วยความที่มันโทษอาญาเขาค่อนข้างกลัวนะ ใช่ครับ แต่ตอนนี้ก็เลยคิดว่าเราใช้เรื่องของบริหารจัดการเข้าไป ก็ทำให้คลี่คลายปัญหาไปได้ อืม ค่ะ มาก จริงๆมันเยอะมากนะครับ แต่เรา เหมือนกับ อาจ ว่า จะ ไป ไม่ได้ คุย ออก ไปคุย ออก เอ public ง มา อ่า ค่ะ เพราะอะไร ใช่ ครับเพราะอะไร ใช่ครับ ทำไมผมถึงไม่ค่อยได้พูดเพราะอะไรเพราะว่า อืม คนที่เขาไปกระทำเนี่ยหรือว่าเขาตกลงคุยกันแล้วแก้ไขปัญหาแก้ไขตัวเองเราต้องให้โอกาสเขา ค่ะ นะครับแล้วการที่เอาออกมาเนี่ยเราต้องถามว่าเขาเสียหายไหม ค่ะ ก็ต้องดูด้วยเหมือนกัน ใช่ นะครับ ค่ะ ต้องดูได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาต้องประกอบธุรกิจต่อไป ค่ะ ถ้าทำอะไรเขาเสียหายเนี่ยบางทีมันก็ไม่ดี ครับ แล้วบางทีเนี่ยชอบมาฟ้อง ครับ รู้สึกตัวเองไม่สบายใจ ก็เลยมาฟ้องกลันแกล้งเขา ครับ อะ ค่ะ แล้วเกิดเราไปพลับปีกออกไปเนี่ยเขาเสียหายนะ ค่ะ ครับ เพราะงั้นการที่จะเป็น law enforcement เนี่ยมันต้องจริงใจที่เป็นกลาง ค่ะ นะครับแล้วก็ต้องดูประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่ฝ่ายเดียวกัน อยากให้ท่านผอช่วยอธิบายค่ะว่า Public Enforcement เนี่ยมันมีลักษณะของการบังคับใช้กฎหมายที่เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะนอกจากตัวองค์กรที่มีความเป็นอิสระมากขึ้น แล้วก็สอดคล้องกับหลักสากลแล้ว ขั้นตอนการบังคับใช้กฎหมายถ้าสมมติว่าเราเป็นภาคธุรกิจเอง เรารู้สึกว่าเราถูกยักษ์ใหญ่ ใช้อำนาจเหนือตลาดโดยไม่ชอบมารังแกกลั่นแกล้งเราเนี่ยมีหนทางยังไงที่เราจะร้องเรียนหรือวิธีการไหนไหมคะ จริงๆต้องเรียนทั้งอย่างนี้ว่าตัวกฎหมายเองเนี่ยนะครับดีไซน์เอาไว้ว่าต้องย้อนกลับไปนิดหนึ่งอาจจะเสียเวลานิดหนึ่งนะครับ กฎหมายเดิมเนี่ยคณะกรรมการเนี่ยโดยตำแหน่ง ค่ะ ครับ นะครับซึ่งจะประชุมเป็นก็แล้วแต่เป็นกำหนดวาระประชุมไป ค่ะ แต่คณะกรรมการชุดใหม่ที่จะได้มา7ท่านเนี่ยมาจากสรรหา ค่ะ ต้องทำงานฟูลไทม์ ค่ะ นะครับกฎหมายเราเองเนี่ยสำนักงานสามารถที่จะ
ดูเรื่องร้องเรียนเนี่ยเข้ามาทั้งในเรื่องของเดินเข้ามาแจ้งเรา ค่ะ ส่งไลน์เข้ามาส่งข้อมูลเข้ามา ค่ะ นะครับหรือเราไปพบเองก็ได้นะครับโดยในขั้นตอนของการดำเนินการตรงนี้เนี่ย ครับ เราจะมีการกระบวนการแสวงหาข้อเท็จจริงก่อน ค่ะ เบื้องต้นของสำนักงาน ค่ะ นะครับแล้วก็นำเสนอคณะกรรมการ ซึ่ง ค่ะ เขาทำงาน full time ค่ะ เขาสามารถจะพิจารณาได้เมื่อไหร่ก็ได้ ค่ะ นะครับเขาอยู่กับเรา7 วัน ค่ะ นะครับเมื่อไหร่ก็ได้นำเสนอคณะกรรมการ คณะกรรมการพิจารณาแล้วถ้าเกิดเข้าข่าย ค่ะ นะครับเราจะตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ขึ้นมารับผิดชอบคดี ครับ ค่ะ ตรวจสอบนะครับตรวจสอบหลังจากตรวจสอบข้อเท็จจริงเรียบร้อยแล้วเนี่ย ค่ะ เราก็จะเสนอคณะกรรมการเพื่อพิจารณา ค่ะ กรณีที่เป็นบทลงโทษทางปกครอง ค่ะ นะครับตอนนี้กฎหมายเราแก้เยอะแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายอีกทีว่ากฎโทษปกครองคืออะไรโทษอาญาคืออะไร ค่ะ กรณีที่เป็นโทษปกครองกฎหมาย ค่ะ กำหนดให้เป็นโทษปกครองคณะกรรมการก็มีอำนาจสั่งปรับเลย ค่ะ สั่งปรับเลยนะครับ ค่ะ นะฮะกรณีที่ไม่ฟัง ค่ะ นะครับ สามารถสั่งปรับได้เลยก็ส่วนใหญ่ก็จะมีเพดานไว้ไหมคะ หรือว่ามีคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์จากอะไรไหมคะ ถ้า ท่นผอ ถ้าโทษปรับทางปกครองเนี่ย ค่ะ เราก็คิดง่ายๆ คือกฎหมายเดิมเนี่ยมันโทษอาญาใช่ไหม ค่ะ จำคุกไม่เกิน 3 ปีปรับไม่เกิน6 ล้านบาท ค่ะ ครับ นะครับโทษจำคุกเราเอาออกไปเพราะเป็นโทษ ค่ะ ปกครองโทษเรื่องของปรับ ค่ะ เราก็ลดราคาให้จาก6 ล้านนะครับเลข6 ล้านนะครับ ค่ะ เราก็ไม่เอาเป็น6 ล้านแล้วเราก็ปรับแค่ 10%เอง 10% ค่ะ พอ นะฮะแต่มันเป็นรายได้ของปีที่กระ ทั้งหม ทำ ด ความผิดนะฮะ ค่ะอ๋อ นะฮะเราก็ลดราคาให้หน่อย ค่ะ นะฮะ นี่คือเราถือว่าลดราคา นี่ลดราคา นะครับคือหลักนี้ครับคือง่ายๆครับคือว่าหลักของการลงโทษทางปกครองคือต้องการระงับยับยั้งหยุ ค ด วามรวดเร็ว ค่ะ อ่า ให้เขาเข็ดหลาบ ค่ะ นะครับอย่างที่ผมบอกปรับ6 ล้าน ครับ เอาเถอะ ค่ะ เดี๋ยวก็แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้เงินคืนมาเสียค่าปรับ ค่ะ อันนี้ผมขอ 10%เองครับ ค่ะ แค่ 10%เท่า แค่ นั้นเอง 10%เองถ้าสมมติท่าน10,000 ล้านท่านก็คิดดูแล้วกัน 10%แคปมันคือเท่าไหร่ครับ1,000 ล้าน พันล้าน สูงมากนะคะ ครับ อันนี้ค่อยเดาน่ากลัวหน่อยว่า มี จะทำอะไร แคปไว้ไหม จะ ฮะ ต้อง ไหนฮะ มีแคปไว้ไหมครับว่า คือ อ อยู่ ที่1,000 ล้านเป็นจำนวนหรือว่า 10%เลย100 คือ 10 10 110อะครับ จบเลย นั่นคือ โอ แค เค ป นั่นคือ แคป ไว้ ใหญ่นะฮะ แคปใหญ่ แต่ ป็น เวลาลง percentage โทษปรับเนี่ยต้องปรับตามเงินที่ไม่พึงได้มานะ ค่ะ ความรายได้จากการกระทำความผิดตรงนั้น โอเค ค่ะ นะครับ ครับ สมมุติผมแคปไว้ 1,000 ล้าน ค่ะ แต่ท่านทำมาเนี่ยท่านทำผิดจริงๆเนี่ยประมาณ100 ล้าน ผมก็ ค่ะ ปรับ100 ล้าน ค่ะ ครับ นะครับก็คือไม่ให้เกิน ค่ะ 1,000 ล้าน นอกจากคำสั่งทางปกครองที่เป็นลักษณะของค่าปรับแล้วมีคณะกรรมการสามารถที่จะสั่งอะไรนอกเหนือจากได้ไหมคะ อย่างเช่น สั่งให้หยุดการกระทำหรือพฤติกรรมดังกล่าว สั่งได้ไหมคะ โอเค อันนี้คือความแตกต่าง ค่ะ อย่างมากนะครับ กฎหมายฉบับเดิมเนี่ยบอกว่า อืม ท่านอาจารย์ทำผิดนะ หยุด ค่ะ อาจารย์ไม่หยุด ไม่หยุดแล้ว ไม่ จะ หยุด ทำไม ผมมีหน้าที่ไปฟ้องศาลครับ ค่ะ ฟ้องศาลอาญาครับ ค่ะ เพราะเป็นโทษอาญา ใช่ค่ะ กฎหมายฉบับใหม่ครับ อาจารย์ครับ อาจารย์หยุดนะครับ หยุด อาจาร ไม่หยุดครับ ไม่หยุดครับ อาจารย์ไม่หยุดใช่ไหมครับ ก็ยังทำอยู่ครับ ก็ทำไปครับไม่เป็นไรผมไม่ว่าอะไรครับ ผมปรับอาจารย์ก่อน6 ล้านนะครับ 6 ล้านอ๋อ นะครับ แล้วก็วันละ300,000 ตลอดระยะเวลา โอ้ ที่อาจารย์ วันละ ทำความผิด 300,000 เลยนะคะ 300,000 อืม โอ้โห อันนี้คนที่คิดจะไม่ทำตามนี้ก็ต้องคิด จะหยุดไหม นักๆ อย่างเงี้ย ค จะหยุดไหม ใช่ค่ะค่าปรับรายวันเลย ฮะ ค่ะ โอเค ปรับเป็นรายวันครับ ค่ะ ปรับเป็นรายวันเลย เอาที่อาจารย์สบายใจอาจารย์ทำไปครับ ค่ะ ปรับเป็นรายวันครับ อาจารย์ยังไม่ชำระอีกนะ ยัง ครับ ไม่หยุดอีก นะ ยังไม่หยุดไม่ชำระด้วย ไม่ทำหยุดไม่ชำระก็ไม่เป็นไรครับผมก็ฟ้องทางศาลปกครองให้บังคับ อ๋อ นะครับ เพราะว่ามันเป็นค่าปรับทางปกครอง ถูกครับ ก็จะต้องขึ้นศาลปกครอง ก็จะมีการ ถูไห ศา บั ล ง ป คับ กครอง เรื่องของการอาจจะยึดทรัพย์ขายทอดตลาดมาจ่ายชำระค่าปรับอะไรก็ว่าไป ค่ะ แสดงว่ากฎหมายตัวใหม่เนี่ยเจ้าพนักงานมีอำนาจในการสั่งปรับเลย แล้วก็สา ค มาร ณะ ถ กรรมการมีอำนาจ คณะ สั่ง คณะกรรมการใช่ไหมครับ ค่ะ โอเค ครับ ค่ะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยนอกจากโทษทางปกครอง จะมีความผิดบางอย่างใช่ไหมคะอย่างเช่นในเรื่องของการหัวกันการทำคาร์เทลที่เป็นฮาร์ดคอร์คาร์เทลที่มีโทษทางอาญาหรือแม้กระทั่งเรื่องของการใช้อำนาจเหนือตลาดในทางที่ไม่ชอบอะค่ะอยากจะถามท่านผอ.ว่า แล้ววิธีการขั้นตอนการดำเนินคดีเนี่ยเหมือนกันไหมคะ อ๋อจะต่างไปนิดนึงครับ ค่ะ แต่จะแตกต่างไปนิดนึงคือ ต้องเรียนก่อนว่า เหตุไหนที่เมื่อกี้ผมบอกว่าความผิดทางเศรษฐกิจมันควรจะเป็นโทษปกครอง ครับ ค่ะ แต่ทำไมยังคงโทษอาญาอยู่ ค่ะ นะครับ หลักของมันอย่างนี้ครับว่ากรณีที่เป็นโทษอาญาเนี่ยเพราะว่าเราต้องการดำเนินคดีกับผู้บริหาร ครับ นะครับ ให้เขาเข็ดหลาบให้เขา ค่ะ ยำเกรงกลัว ที่จะไม่กระทำความผิด ครับ ค่ะ ในด้านการแข่งขันการค้าเนี่ยการที่มาตกลงร่วมกันเนี่ยคู่แข่งมาตกลงร่วมกันเนี่ยถือว่าเป็นการทำลายการแข่งขันอย่างสิ้นเชิงเลย ค่ะ อันนี้เรายอมไม่ได้ เรายังไม่ได้ เรายอมไม่ได้นะครับและอีกอันก็คือคนที่ตัวใหญ่ ค่ะ แล้วไปแกล้งคนอื่นเนี่ย แกล้งคน อันนี้ ตัวเล็ เรา ก ก็ กว่าย อมไม่ได้ ค่ะ นะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเรายังคงเป็นโทษอาญาอยู่ ค่ะ นะ เพื่อ ครั ให้ บ เกิดความน่าเกรงกลัวระดับหนึ่ง น่าเกรงกลัว ใช่ไหมคะเพราะว่า นะครับ โทษอาญานี่คือมีโทษจำคุกด้วยใช่ไหม มีโทษ คะ จำคุกด้วย ซึ่ง ครับ ผู้บริหารของบริษัทที่ตัดสินใจไปอาจจะได้รับโทษจำคุก ที่ทิ้ง ใช่ไหม ประเด็น คะ ไว้ว่าปี 42 เนี่ยเป็นนิติบุคคลจำคุกได้ไหมใช่ไหมฮะนิติบุคคลไม่ใช่คนเนี่ยครับเป็นจำคุกได้ยังไงใช่ไหมฮะแล้วของ ผู้ ใหม่ บริหารครับ ใช่ไหมครับ ค่ะ ของใหม่เรา ถ้า จะดูที่ผู้บริหาร ผู้บริหารครับอันเก่าก็ผู้บริหารได้ครับ แต่ว่า ค่ะ กระบวนการมันยาว ค่ะ นะครับแล้วนี้ประเด็นก็คือว่ากรณีที่เป็นโทษปกครองโทษอาญานะครับ ครับ กฎหมายฉบับเดิมก็คือ3 ล้าน ค่ะ 3 ปี 6 ล้าน ค่ะ นะครับโทษเหมือนกันทุกพฤติกรรม ค่ะ อันนี้โทษจำคุกจะเหลือโทษอาญาเหลือเฉพาะโทษโดมิแนนต์ก็คือใช้อำนาจเหนือตามความชอบกับการตกลงร่วมกัน ระหว่างคู่แข่งขั ค่ะ น ที่เหมือนกับเรียกว่าฮัด นะ คอคาเทล hardcore ขอเชิญ ค่ะ เราลดราคาให้ครับ ค่ะ สำหรับโทษนะครับ ค่ะ จาก 3 ปีเราลดเหลือ 2 ปีเอง อ๋อลดไปปีหนึ่งนะคะ นะฮะ ครับ เหมือนกันครับโทษปรับก็เหมือนกันครับ6 ล้านเราก็ลดเหลือ 10% เอง เหลือแค่ 10% เอง ในรายได้ของในปีที่กระทำความผิดเหมือนกัน ค่ะ โอเค นะครับ ซึ่งก็จะค่อนข้างยืดหยุ่นมากกว่า ยืดหยุ่นมากกว่า ค่ะ นะครับก็ท่านก็ทำไปเถอะครับท่าน ค่ะ ส่วนใหญ่โดมินันต์นี่เขาก็ถ้าเกณฑ์โดมินันต์ก็คือ1,000 ล้านใช่ไหมครับ ค่ะ 1,000 ล้าน 10% ก็100 ล้าน 100 ล้าน นะครับแล้วแคปก็คืออย่างขั้นต่ำก็คือ100 ล้านละ ร้อยล้า ค่ะ นโอเค แล้วอย่างนี้พอเป็นคดีอาญาเนี่ยศาลที่จะฟ้องเนี่ยเปลี่ยนไปไหมคะ เปลี่ยนไปที่ศาลทรัพย์สินทางปัญญาครับเพราะเนื่องจากว่าคดีอาญาทั่วไปเนี่ยจะไปอยู่ที่ศาลทางอาญามาก ค่ะ เพราะท่าน ครับ ท่านมีภารกิจเยอะอยู่แล้ว ค่ะ ตอนนี้เราก็คิดว่าศาลทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยเป็นศาลเฉพาะนะครับ ค่ะ แล้วก็มีบุคลากรนะฮะท่านผู้รักษาที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้เยอะ ค่ะ พอสมควร ก็เป็นศาสตร์เฉพาะทางไปเลยในเรื่องนี้ทางด้านเศรษฐกิจด้วย ถูก ใช่ ต้อง ไหม ครับ คะ เดี๋ยวผมเติมอีกนิดหนึ่งครับ ค่ะ ในเรื่องของโทษอาญาเนี่ย ค่ะ มันแตกต่างกับฉบับเก่าอีกนิดหนึ่งครับ ค่ะ กรณีที่ท่านเป็นผู้มีอำนาจเหนือตลาดแล้วท่านใช้อำนาจของท่าน ค่ะ ในทางมิชอบ ย้ำนะครับ ท่านเป็นผู้มีอำนาจเหนือตลาดท่านใช้อำนาจในทางมิชอบ ท่านได้รับโทษ ค่ะ ครับ นะครับ โทษเนี่ยสามารถเปรียบเทียบปรับได้ คณะกรรมการมีอำนาจในการเปรียบเทียบปรับได้ ค่ะ ถ้าท่านยอมรับนะ ค่ะ ว่า ก็ ท่า คื น อเพื่ ผิ อ ด ให้ดำเนินคดีจบไปเลยเพราะยอมรับการเปรียบเทียบปรับ เปรียบเทียบปรับ ใช่ไหมคะ ปุ๊บคดีอาญาเป็นอันสิ้นสุด ค่ะ แต่เงื่อนไขคือท่านต้องไปเยียวยาคู่กรณีท่านนะ อันนี้ก็คือไปเยียวยากันเองต่างหาก ท่านต้องไปเยียวยา ทงแพ่ นะเขายอมนะ ค่ะ นะครับมันก็ทำให้เกิดกระบวนการเยียวยาขึ้นมา ครับ นะครับความเสียหายเนี่ยที่ผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยก็จะได้ถูกการแก้ไขครับเพราะว่าโทษอาญาเนี่ยมันน่ากลัวอันหนึ่ง ค่ะ นะครับเพราะว่ากฎหมายเนี่ยสั่งให้สำนักงานเนี่ยต้องเปิดเผยหรือ ค่ะ แถลงผลงานของตัวเองเนี่ยทุกปี ครับ นะครับใครโดนเราดำเนินคดีนะครับเราก็มีหน้าที่ไปบอกพับปิกว่าคนเนี้ยถูกดำเนินคดีนะครับ ค่ะ นะครับ representation ของท่านเนี่ยภาพลักษณ์ของท่านองค์กรของท่านเนี่ยต่อ public ค่ะ นะครับ ครับ ต่อนักลงทุนต่างชาติหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็จะเสียหายไป ค่ะ นะครับเพราะฉะนั้นเราอยากให้ท่านศึกษาเราไม่อยากที่จะไปเผชิญหน้ากับท่านในฐานะต้องบังคับใช้กฎหมาย ใช่ แต่เราอยาก ค่ะ เผชิญหน้ากับท่านในฐานะ ผู้ให้ความรู้ ค่ะ และให้การระมัดระวังกับท่าน ค่ะ นะครับ ค่ะแล้ว ย้ำว่าผู้มีอำนาจเหนือตลาดเป็นได้นะครับ ค่ะ แต่อย่าไป เป็นได้ ใช้อำนาจนั้นในทางมิชอบ แต่อย่า ค่ะ ไปแกล้งคนอื่นเข อย่าไปแกล้งคนอื่น อย่าไปแกล้งคนอื่น อย่าไปแกล้งคน เดียว อื่น นะครับ ค่ะ จริงๆก็ต้องบอกว่ากฎหมายใหม่เนี่ยก็มีเนื้อหาสาระที่แตกต่างจาก ใช่ ของเก่า ค่ะ ไปเยอะนะครับ แล้วก็การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยก็ดูมีลักษณะที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็รวดเร็วมีวิธีการ ช่องทางให้สอดคล้องกับวิถีทางในการทำธุรกิจมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ ครับ แล้วขอย้อนกลับไปอีกนิดนึงในเรื่องของถ้าสมมติว่าเอกชนนะคะ ครับ บริษัทที่เขารู้สึกว่าเขาเสียหายจากการที่ถูกใช้อำนาจเหนือตลาดโดยไม่ชอบ เขาจะสามารถที่จะฟ้องร้องค่าเสียหายได้หรือเปล่าคะ กฎหมายฉบับนี้เนี่ยครับแต่เนื่องจากมันเป็นกฎหมายเฉพาะนะครับแล้วต้องใช้ความรู้ด้านการแข่งขันเป็นการเฉพาะ ค่ะ นะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายเนี่ยกำหนดว่าการฟ้องร้องเนี่ยสำนักงานต้องเป็นคนฟ้อง ค่ะ นะครับแล้วคณะกรรมการ7ท่านที่จะได้มาจากการกระบวนการสรรหาเนี่ย ค่ะ ท่านจะเป็นคนพิจารณา ค่ะ นะครับความผิดทั้งหมดนะครับถ้าท่านเห็นว่าผิดอาญาท่านก็ส่งตั้ง ค่ะ อนุกรรมการสอบสวน ค่ะ ไปดำเนินการ ค่ะ ทางกระบวนการอาญา ค่ะ นะครับก็ส่งท่านอัยการส่งศาลไป ค่ะ นะครับแต่ก็อยากจะให้เรียนให้ท่านทราบว่ากระบวนการของเราในเรื่องของการสืบสวนเนี่ย ค่ะ นะครับเรื่องของอนุสอบสวนที่เดิมเนี่ยเราอาจจะมีข้อจำกัดนิดนึงนะครับ ครับ แต่ตอนนี้เนี่ยกฎหมายฉบับใหม่ก็แก้อีกแล้ว ครับ นะครับว่ากรณีที่เกิดกับคดีอาญาต้องตั้งพนักงานสอบสวนขึ้นมาเนี่ย ค่ะ ท่านเราก็สามารถที่จะเชิญท่านตำรวจ
อดีตตำรวจอัยการหรืออดีต ครับ อัยการเข้ามาได้ ครับ ค่ะ มันก็ทำให้ข้อจำกัดเนี่ยของเราลดลงไป ค่ะ นะครับ ครับ เพราะว่าถ้าท่านเป็นอดีตอัยการหรืออดีตตำรวจเนี่ย ครับ ท่านมีเวลาอยู่กับเราทั้งวัน ค่ะ ครับ นะฮะมันทำให้กระบวนการสืบ ทำ ส งา วน นเรา ได้เต็มเว เร็ว ลา ขึ้น รวดเร็วขึ้น ค่ะ นะครับก็ต้องถือว่ากฎหมายใหม่อย่างที่บอกไปแล้วนะครับมีการปรับเปลี่ยนหลาย ๆ อย่างนะครับ ใช่ ของปี ค่ะ 60 นี้ ค่ะ นะครับรวมถึงว่าเราได้สาระความรู้นะครับในเรื่องของตัวเนื้อหาเองด้วยการบังคับใช้รวมถึงโทษที่ลดลงมาใช่ไหมท่าน ค่ะ 10%เท่านั้นเอง โทษทางอาญาลดมา1 ปี ของรายได้ในปีเดียว นะครับ สมมติง่ายๆครับผมไปพบ ครับ ท่านกระทำมา 5 ปี ครับ นะครับผมก็10%ของ 5 ปีรวมกันนะ เนื้อหาสาระของเราเนี่ยครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับผม ค่ะ เรายังมีการไปดู ในเรื่อง กฎหมาย ของกฎหมายต่างประเทศ ต่างประเทศ นะคะ ด้วย ดู นะครับ ว่าการบังคับใช้กฎหมายในต่างประเทศในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายแข่งขันทางการค้าเนี่ยมีลักษณะแบบไหนเหมือนหรือแตกต่างจากเนื้อหาที่เราคุยกันไปในช่วงนี้เพียงใดนะคะ เดี๋ยวเราติดตามช่วงห เดี๋ย น้าว เราจะ ค่ะ ไปดูกันนะครับผมช่วงหน้าครับ ค่ะ และสำหรับในช่วงนี้นะครับในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายแข่งขันในต่างประเทศเป็นไงบ้างครับ ค่ะ อาจาร เรา ย์ ลองมาดูกันนะคะว่าเขามีกระบวนการบังคับใช้รวมไปถึงองค์กรบังคับใช้ที่เหมือนหรือแตกต่างจากเรายังไงนะ ครับ คะ ผม เราก็ต้อง น่าสนใจมาก ค่ะขอความรู้ท่านผออีกที ครับ ใช่ไหม ผ คะ ม ว่าเมื่อกี้อย่างที่เราเกริ่นไปแล้วว่าองค์กรการบังคับใช้ของเราเนี่ยเป็นองค์กรที่มีความเป็นอิสระมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะซึ่งสอดคล้องกับการบังคับใช้กฎหมายในต่างประเทศที่เขาถือว่าองค์กรบังคับใช้ควรจะมีความอิสระ อิสระครับ ปราศจากการแทรกแซงไม่ว่าจากทางในด้านของทางการเมือง ทางอิทธิพลจากทางธุรกิจเองด้วยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีความสอดคล้องแล้วท่านผอคิดว่าข้อดีของการที่เป็นองค์กรอิสระในการบังคับใช้กฎหมายแข่งขันที่เป็นกฎหมายเฉพาะเนี่ยคืออะไรคะ ครับก็หลักๆคือการเป็นอิสระเนี่ยก็คือความเชื่อมั่น ค่ะ ความเชื่อถือจากผู้ประกอบการทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ย ค่ะ เขามาละ อืม นะครับเขาเชื่อว่าหน่วยงานเนี้ยไม่มีซ้ายไม่มีขวาไม่มีใครมาแทรกแซงได้ ครับ ค่ะ นะครับแต่การเป็นหน่วยงานอิสระนั้นเนี่ยหลักๆก็คือต้องดูว่านโยบายของรัฐเป็นเช่นไร ค่ะ ครับ นะครับต้องสอดคล้องกับนโยบายของรัฐ ค่ะ นะครับแต่นโยบายของรัฐนั้นก็ไม่ใช่ที่จะไปทำเรื่องของการฝ่าฝืนกฎด้านการแข่งขัน ค่ะ นะครับถ้ามันเป็นการทำลายนโยบายนั้นเป็นการทำลายคณะกรรมการแข่งขันการค้าชุดนี้เองเนี่ยก็สามารถที่จะมี recommendation ไปยังรัฐบาลได้ว่า ค่ะ นโยบายเหล่านั้นเนี่ยอาจจะเป็นการทำลายนะหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ค่ะ แจ้งเตือนไปได้นะครับในต่างประเทศเองเนี่ยครับหน่วยงานพวกนี้เนี่ยอย่างเกาหลีเองเนี่ยนะครับ ค่ะ ประธานKFTC เนี่ยเขาไป ค่ะ นั่งในที่ประชุมครม.ได้เลยนะ ค่ะ เขามีสิทธิ์วีโต้ในเรื่องของในการออกนโยบายได้เลย โอ้โห นะครับซึ่งถามว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีขนาดนั้นไหมของเราคงไม่นั่งในครม.แต่เราก็มีอำนาจที่จะ recommend ไปที่รัฐบาลได้ รัฐบาล ค่ะ นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีที่จะช่วยดูเรื่องของนโยบายด้านการแข่งขันให้มันเป็นเสมอภาคเท่าเทียม ค่ะ นะครับตรงนี้เองเนี่ยเราคิดว่าการดีไซน์รูปทรงแบบนี้เนี่ยมันก็จะเหมาะกับประเทศไทย ค่ะ นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวคณะกรรมการเองเนี่ย ครับ 7 ท่านที่มาทำงานฟูลไทม์ ค่ะ ตรงนี้เนี่ยท่านจะมีเวลาที่จะมาดูแล ค่ะ นะครับตลอดเรื่องของการบังคับใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ค่ะ นะครับซึ่งเราดูแล้วในต่างประเทศเนี่ยก็จะมี3คน5 คนบ้าง 9 คนบ้าง ครับ อะไรอย่างเงี้ยครับ ค่ะ กฎหมายตัวนี้เนี่ยครับผมเรียนว่าเราต้องการเสริมสร้างบรรยากาศการค้าการลงทุน ครับ นะครับผมเชื่อว่าผู้ประกอบธุรกิจทุกรายเนี่ยอยากจะประกอบธุรกิจอย่างมีธรรมาภิบาลอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าท่านสงสัยนะครับว่าท่านจะกระทำผิดพรบนี้หรือไม่ กฎหมายเปิดช่องไว้ครับ ท่านมาขอรับคำวินิจฉัยเป็นการล่วงหน้าได้ ครับ ค่ะ นะครับคำวินิจฉัยนั้นจะผูกพันคณะกรรมการเฉพาะเท่าที่ท่านให้ข้อเท็จจริงนะครับ ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลามาขอรับคำวินิจฉัยนะครับก็บอกข้อเท็จจริงมาให้หมดอย่ากัก ค่ะ นะครับท่านก็จะได้รับคำวินิจฉัยที่รับรองไปให้ท่านนะครับท่านก็จะสบายใจในการประกอบธุรกิจ ค่ะ อย่างน้อยก็เหมือนกับว่า มีอะไรอย่างหนึ่งให้สบายใจไปก่อนมาปรึกษากันก่อนมีอะไรคุยกันดีกว่าไปทำผิดแล้วมาโดน ครับ ทีหลังใช่ไหมคะ ครับ ค่ะ ครับผม เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะของ ครับผม สำหรับกฎหมายแข่งขันทางการค้า ใช่ ข ค อง น่าสน เรา ใจ ใน มาก ปัจจุบัน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านผอ ครับ เป็นอย่างสูง ค่ะ นะครับที่ให้โอกาสแล้วก็ให้เวลากับพวกเรานะครับ ค่ะ ในการที่จะมาพูดคุยในเรื่องกฎหมายการแข่งขันทางการค้านะครับขอบพระคุณ ค่ะ มาก ขอบพระคุณ รั ค่ะ ขอบคุณ ครับผม ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายการแข่งขันทางการค้าพุทธศักราช 2560 นะครับซึ่งมีเนื้อหาสาระสำคัญตามที่ได้นำเสนอท่านผู้ชมไปแล้วครับครับเดี๋ยวเราพบกับรายการกฎหมาย I Love You ได้ใหม่ในโอกาสหน้าครับในวันและเวลาเดียวกันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้นโปรดรอติดตามสำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ